คำว่าเที่ยงทุ่มโมงยามย่ำตีมาจากไหนเนาะเวลาที่เราตกอยู่ในห้วงรักหรือปิ๊งใครสักคนเราอาจจะรู้สึกว่าเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันมันช่างผ่านไปรวดเร็วเสียเหลือเกินสำหรับคนที่กำลังจมอยู่ในความทุกข์ความเศร้าหมองหรือความสิ้นหวังอาจจะรู้สึกว่าเวลาช่างผ่านไปอย่างเชื่องช้าน่าทรมานใจยิ่งนักการเคลื่อนไปของเวลาดูไปแล้วจึงเหมือนกับรูปแบบอุปทานชนิดหนึ่งที่จะช้าหรือเร็วก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ความรู้สึกของแต่ละคนในช่วงขณะนั้นเพราะเหตุนี้คนเราจึงต้องประดิษฐ์คิดค้นนาฬิกาขึ้นมาเพื่อกำหนดหน่วยนับเวลาให้เป็นสากลที่ถูกต้องตรงกันแทนเวลาสมมุติในความรู้สึกของคนเราแล้วคำว่านาฬิกามาจากไหนล่ะคำว่านาฬิกาแต่เดิมเป็นคำมาจากภาษาสันสกฤตว่านาฬิกาแต่แปลงรูปทนามนโทเป็นรอจุฬาแบบบาลีนาริในภาษาบาลีแปลว่าทนานเมื่อรวมกับคำว่ากาแบบกาผิดกาถูกจึงกลายเป็นคำว่านาฬิกาแปลว่าการใช้ทนานเป็นเครื่องกำหนดเวลาเพราะในสมัยโบราณนิยมวัดเวลาด้วยการใช้ทนานหรือก็คือกะลาตาเดียวของมะพร้าวมาเป็นหน่วยวัดโดยเจาะรูที่ก้นกะลาแล้วนำไปลอยน้ำจนกว่ากะลาจะจมครั้งหนึ่งก็เรียกว่า1นาฬิกาหรือ10 บาทตามหน่วยวัดเวลาของไทยซึ่งกำหนดหน่วยเวลาเป็น1 บาทเท่ากับ6 นาทีสอดคล้องกับมาตรฐานเวลาสากลที่กำหนดให้1นาฬิกาหรือ1ชั่วโมงเท่ากับ60 นาทีพอดีส่วนที่ว่าทำไมเวลาสากลจึงกำหนดเวลาเป็นชั่วโมงนาทีและวินาทีเรื่องนี้คงต้องย้อนไปสมัยบาบิโลนนู่นแน่เพราะเป็นต้นคิดการใช้เลขฐาน6เป็นตัวกำหนดนับการหมุนรอบของวัตถุที่พบเห็นตามธรรมชาติโดยแบ่งจังหวะการหมุนรอบของสิ่งต่างๆออกเป็น6ส่วนละ60องศาหมุนรอบครั้งหนึ่งก็เท่ากับ360องศาพอดีจึงมีการนำมาปรับใช้กับหน่วยนับเวลาสำหรับเวลาสากลไปด้วยเลยกลับมาถึงเรื่องนับเวลาแบบไทยกันต่อไทยเรามีการนับเวลาแบบทั้งทางการและไม่เป็นทางการแบบทางการก็เรียกเป็นนาฬิกาอย่างที่กล่าวมาแล้วข้างต้นส่วนไม่เป็นทางการก็เรียกตามช่วงเวลาของวันสุดแท้แต่จะสะดวกปากมีใช้กันตั้งแต่คำว่าเที่ยงทุ่มโมงยามย่ำตีซึ่งจะขอเล่าให้ฟังต่อไปว่าคำพวกนี้มีที่มาอย่างไรแต่เดิมมาคนไทยสมัยก่อนหรืออาจจะรวมถึงสมัยนี้ด้วยก็ได้นิยมอะไรที่ง่ายๆไว้ก่อนพ่อสอนไว้จนดูเหมือนเป็นค่านิยมทางวัฒนธรรมแบบหนึ่งของไทยเราไปแล้วแม้แต่ภาษาไทยของเราเองก็ดูจะไม่เว้นเช่นกันเพราะนับแต่สมัยแรกกำเนิดภาษาไทยก็นิยมใช้คำโดดหรือคำที่ออกเสียงง่ายๆพยางค์เดียวในการสื่อความหมายเช่นฉันรักแม่อะไรทำนองนี้กระทั่งต่อมาถึงเริ่มมีการใช้คำควบหรือคำผสมตามอิทธิพลที่ได้รับมาจากภาษาบาลีสันสกฤตรวมทั้งมอญเขมรเพิ่มเติมเข้ามาจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่เราจะกำหนดนับเวลาตามสิ่งที่เห็นและรู้สึกได้ในชีวิตประจำวันอย่างเช่นคำว่าโมงและทุ่มอันเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกเวลาช่วงกลางวันและกลางคืนก็มาจากเสียงย่ำคล้องและกลองที่ทางวัดใช้ตีบอกเวลาในแต่ละชั่วโมงของวันนั่นเองที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะสมัยก่อนครั้งโบราณนานมานาฬิกามักมีใช้เฉพาะในวัดเท่านั้นชาวบ้านจึงต้องอาศัยเสียงสัญญาณกลองและคล้องที่ดังมาจากวัดเป็นหลักบ้านที่อยู่ห่างไกลออกไปจนไม่ได้ยินเสียงแม้แต่เสียงย่ำกลองก็ต้องใช้วิธีฟังเสียงปืนใหญ่ซึ่งในหลวงรัชกาลที่5ทรงโปรดให้ทหารเรือยิงปืนใหญ่ประจำเรือทุกๆเที่ยงวันเพื่อให้ประชาชนและบรรดาพ่อค้าวานิชจะได้ใช้ที่เวลาประจำวันนี่จึงเป็นที่มาของคำว่าไกลปืนเที่ยงซึ่งหมายถึงพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลความเจริญและยังเป็นที่มาของการกำหนดให้กองทัพเรือเป็นผู้รักษามาตรฐานเวลาของไทยเราด้วยเสียงมงแรกของวันเริ่มจากเสียงคล้องที่ตีบอกเวลา7 นาฬิกาหรือโมงเช้าจากนั้นจึงดังไล่เรียงต่อมาเป็นจังหวะละ1ชั่วโมงจนถึงเพลหรือ11 นาฬิกาอันเป็นเวลาที่พระฉันอาหารนับเป็น1 โมงเช้า2 โมงเช้า3 4 5 โมงเช้าหรือเพลตามลำดับการนับแบบนี้ต่างจากประเพณีสากลที่เริ่มนับ1กันตั้งแต่ผ่านพ้นชั่วโมงแรกหลังเที่ยงคืนเลยทีเดียวพอผ่านเที่ยงวันก็นับใหม่เป็นบ่ายโมงบ่าย2 3 4และ5เช่นเดียวกัน
ก่อนผ่านไปถึงย่ำค่ำหรือ 18 นาฬิกาหรือ 6 โมงเย็นจากนั้นสัญญาณก็จะเปลี่ยนจากการใช้ค้องมาเป็นเสียงกลองดังตุ้มตุ้มตั้งแต่ตุ้มเดียวหรือ1 ทุ่มไปจนถึง5 ทุ่มหรือ5 ทุ่มก่อนจะถึงเที่ยงคืนหรือ6 ทุ่มหรือที่นิยมกันเรียกว่า2 ยามในอีก1 ชั่วโมงต่อมาส่วนคำว่ายามที่จริงก็มาจากกำหนดเวลาการเข้าเวรยามของทหารและยามรักษาการภายในพระราชวังนั่นเองสมัยก่อนการผลัดเวรยามของทหารช่วงกลางวันก็จะแบ่งออกเป็น2 ผลัดละ6 ชั่วโมงตั้งแต่ย่ำรุ่งถึงย่ำค่ำจากนั้นจึงถึงเวรยามผลัดกลางคืนซึ่งจะแบ่งคาบเวลาเป็นช่วงละ3 ชั่วโมงเริ่มตั้งแต่ย่ำค่ำถึง6 โมงเย็นถือเป็นยามต้นจนถึง3 ทุ่มยาม2ตั้งแต่3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนหรือ2 ยามต่อด้วยยาม3คือเที่ยงคืนถึงตี 3และยาม4ตั้งแต่ตี 3ถึงย่ำรุ่งหรือ6 โมงเช้าตามลำดับการนับยามแบบนี้มีข้อสังเกตเล็กน้อยสำหรับคนที่เคยอ่านนิยายกำลังภายในหรือพงศาวดารจีนมาคือมีข้อแตกต่างตรงที่จีนนับยามเป็นค่าเวลาเพียงช่วงละ2 ชั่วโมงขณะที่ไทยเราถือ3 ชั่วโมงเป็นหลักพอย่างเข้าพบค่ำหรือช่วงคืนตามวัดวาอารามสมัยก่อนมักย่ำกลองอันหมายถึงการกระหน่ำตีซ้ำๆเป็นสัญญาณบอกเวลาว่าสนธยาหรือยามค่ำคืนกำลังมาแล้วจึงกลายเป็นที่มาของคำว่าย่ำค่ำและเลยไปถึงคำว่าย่ำรุ่งเพื่อให้รับกันในช่วงเช้าด้วยแม้ในช่วงเวลานี้จะไม่มีการย่ำคล้องหรือกลองแต่การใดตลอดช่วงเวลากลางคืนหลังพลบค่ำแทนการใช้สัญญาณคล้องหรือกลองเป็นเครื่องบอกเวลาอย่างตอนกลางวันเขานิยมใช้วิธีเคาะแผ่นเหล็กเมื่อครบแต่ละ1 ชั่วโมงแทนเนื่องจากเสียงไม่ดังมากจนถึงกับรบกวนการนอนหรือการพักผ่อนของผู้คนโดยมักจะเริ่มตีตั้งแต่ชั่วโมงแรกหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปจึงนิยมเรียกกันในภายหลังว่าตี 1 ตี 2 ตี 3เรื่อยมาเรื่องราวของนาฬิกาและตำนานการนับเวลาแบบไทยๆก็คงเห็นจะจบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับ